สวัสดีค่ะก็มาเจอกับเราอีกแล้วนะต้นข้าวช่องเราวันนี้เราจะมารีวิวขนมนะนี่มันชื่อหยิบหยอดนะมันชื่อหยิบหยอดแล้วเพิ่งแกะเมื่อกี้นี่ฝามันแล้วเพิ่งแกะให้ดูชัดๆนี่ฝามันเราจะมานับให้ดูนะคะว่ามีกี่ชิ้น1 ชิ้น2 ชิ้น3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37มี37ชิ้นนะคะเราจะมากินให้ดูอันนี้เราจะกินเหมือนอันที่เรารีวิวรอบนั้นไม่ได้นะคะเพราะมันยาวมาแล้วค่ะทุกคนมาแล้วค่ะทุกคนเมื่อกี้เราไปหยิบน้ำมาก็จะมากินน้ำกันนะคะเดี๋ยวเรามานะคะอิ่มอุ่นนุ่งท้องมากเลยค่ะ3 2 1